โอ้โหเปปเปอโรนี่คือแบบไหนอะสรุปก็คือแกะไม่ออกอ่ะจักรยานออกมาแล้วเหรอยังไม่ออกแป้งหนานุ่มกับบางกรอบอยู่ตรงกลางและดูชัมชีสเยิ้มno no ก็ขอบคุณทุกคนที่รีเควสกันมานะคะว่าให้เพจมารีวิวพิซซ่าก็เลยไปรีเสิร์ชมามี3ร้านที่อยากมาลองในวันนี้สำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Prince Street ค่ะเพราะเรากำลังจะกิน Prince Street พิซซ่าวันนี้แดดร้อนมากเลยแสงอาจจะโอเวอร์นิดหน่อยนะคะร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ดังเลยก็ลงสถานีที่ชื่อว่า Bowery นะคะสายเจค่ะแล้วก็เดินแป๊บเดียวถึงร้านเลยระหว่างเดินก็เจอคนต่อคิวนะคะไม่รู้ว่าอะไรออกใหม่อ่ะคนที่นี่คือสู้ตายกับการเข้าคิวมากอะเพชรยอมเลยเขาต่อคิวทำอะไรกันอ่ะน่าจะซื้อของสตรีทสักอย่างหนึ่งอ๋อโอเคมาถึงแล้วค่ะวันนี้เราจะกินพิซซ่ากันค่ะของนิวยอร์กเดี๋ยวแก้มจะพาทัวร์เองวันนี้นิวยอร์กดังมากเรื่องพิซซ่าเริ่มมาจากพิซซ่า1 เหรียญแต่คราวนี้พิซซ่า1 เหรียญมันคือพิซซ่าที่มีแต่แป้งและชีสวันนี้เราจะพามากินพิซซ่าร้านดังทั้งหมด2 ร้านและบวกอีก1 ร้านวิธีการวางพิซซ่าอร่อยของที่นี่คือ1 แป้ง2 หน้า3 ชีสซึ่งความเด่นของ2 ร้านที่เราพาไปกินร้านแรกคือ Prince เนี่ยจะมีความหนานุ่มหน้ามันเนี่ยจะเยอะและอย่างถ้าเป็นโจพิซซ่าเนี่ยจะแป้งบางกรอบแล้วมาลองกันว่าจะต่างกันยังไงส่วนร้านที่3ที่แถมเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ2 ร้านนี้หรอกแต่มันเป็นอาร์ติโชกพิซซ่าชื่ออาร์ติโชกเพราะงั้นหน้าพิซซ่าที่อร่อยคือต้องเป็นหน้าอาร์ติโชกก็เลยอยากจะให้มาลองเพราะส่วนใหญ่อาร์ติโชกเนี่ยจะเป็นของดองอ่ะของดองแต่ที่เนี่ยไม่ใช่เลยอยากให้ไปลองกันวันนี้ได้แล้วโอ้ตอนแรกนึกว่าชิ้นแบบคนละชิ้นน่าจะได้ตอนแรกจะเกือบจะสั่ง2 ชิ้นแล้วแบบไม่เอาดีกว่าเรากินหลายร้านพิซซ่าที่นี่ชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่แบบ1 ชิ้นนี่คือใหญ่มากแต่คนที่เนี่ยเขากินกันเป็น1 ถาดนะโอ้เพชรเห็นคนอื่นเขาสั่งกันเยอะมากเลยใช่แล้วก็ความพิเศษของพิซซ่าปรินเนี่ยเปปเปอโรนี่จะเป็นชิ้นเล็กแต่ต้องมาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไงได้เลยชิ้นนี้ก็ 5.5 ถ้าจ่ายเป็นแคชนะคะทุกคนเสื้อผ้าร้านนี้คือดีมากเพชรกับพี่มินแล้วก็น้องพลอย3 คนคือล้มละลายกันอยู่ในนี้นะซื้อเหมือนกันซื้อเยอะมากใครมานิวยอร์กก็อย่าลืมมาช็อปเอเวอร์เลนนะคะนี่เราให้เขาแบ่งครึ่งให้แล้วแบ่งครึ่งให้ด้วยเพราะว่าไปกันต่อหลายร้านเดี๋ยวไม่รอดไม่รอดแน่ๆเลยแหละไม่รอดแน่ๆต้องทำเวลาด้วยเดี๋ยวแก้มต้องไปทำงานต่อวันนี้ได้ค่ะมายิงกันชูให้กล้องโอ้โหเปปเปอโรนี่คือแบบแล้วแป้งหนานุ่มดูความหนานุ่มของแป้งแบบโอ้โหที่นี่พิซซ่าจะ dry หน่อยจะไม่ได้ฉ่ำแบบทำชีสขนาดนั้นมาเชียร์เชียไม่รู้จะพูดเลยอร่อยใช่ก็เปปเปอโรนี่อร่อยมากเค็มกำลังดีอ่ะบางร้านคือเค็มเกินเนาะอันนี้อร่อยมากนี่คือครั้งแรกที่กินเหมือนกันนะอ๋อเหรอพาเพื่อนทุกคนมากินแต่ไม่เคยกินเองเพราะว่าเราไปกินหลายๆร้านแล้วมันจะแบบอิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ต้องไปด้วยกันนะคะตอนแรกจะชวนแม็กมาด้วยแต่แม็กติดภารกิจด่วนเลยอดมาเดี๋ยวเอาไปฝากแม็กถ้ากินไม่หมดพิซซ่าที่เนี่ยเขาเอาไปอุ่นให้ก่อนด้วยพอเราสั่งมันเลยยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่อ่ะที่เนี่ยเขาจะใช้ชีสมอสซาเรลล่าบวกกับไอตัวเฟรชมอสซาเรลล่าชีสอันแต่พวกบูราต้าอะไรพวกนี้ใช่คือชีสมันไม่ได้ดูเยิ้มนะแต่ว่าแบบมันก็มีความหอมเบาๆของมันอะแต่อันนี้หนักซอสมากกว่าแต่อร่อยกลมๆให้ดูชัดๆอีกรอบชั้นของแป้งนี่คือแบบสวยมากอ่ะดีมากๆเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีมากกับพิซซ่านี้อร่อยร้านนี้อยู่ตรงปรินซ์สตรีทเลยเนาะใช่ค่ะเลยชื่อปรินซ์พิซซ่านั่นเองก็เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันอันนี้ค่ะคือตู้กดเงินของทางร้านเพราะแก้บอกว่าเมื่อก่อนเขาไม่รับบัตรเลยใครไม่มีเงินก็คือมากดตู้นี้มีค่าฟรีด้วยอ่ะคือเขาขายดีมากๆต่อไปเราจะไปกันที่โจพิซซ่าเป็นสาขาที่ถ่าย Spider-Man 2 ของปี 2004 นั่นเองรอบนี้เราจะไปกันโดยซีไบค์เราจะปั่นจักรยานไปกันนะคะเพราะว่ารถไฟดีเลย์ทุกอย่างดีเลย์ใช่แล้วเดินก็ไกลด้วยเดี๋ยวปั่นจักรยานกันได้โอเคคืออยากขับมานานแล้วใช่คือเพชรก็อยาก
เพชรก็อยากปั่นมานานแล้วแต่ไม่มีใครยอมปั่นด้วยเลยนี่นะคะก็คือเป็นราคานะถ้าปั่นทั้งวัน15 เหรียญนะคะเป็น day pass เลยก็คือให้เราหาจุดจอดของเขาแล้วก็ปั่นไปจอดอีกจุดหนึ่งได้ใช่ก็คือได้ทั่วเมืองเลยเราต้องโหลดแอปที่ชื่อว่า City Bike แต่ว่าต่อเที่ยวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 หรือ2จุด something อันนี้จำไม่ได้จริงๆเพราะนี่ฉันใช้ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมกันเลย มีรถ2แบบรถแบบปกติกับรถแบบ e-bike คือเหมือนจะมีไฟฟ้ามาช่วยให้มันเร็วขึ้นแล้วปั่นง่ายขึ้นแต่เราจะไปธรรมดากันละกันวันนี้ โอเค ใช่ นี่ก็คือราคาไม่เท่ากันปะ e-bike จะราคาเท่ากันแต่ว่าจะบวกต่อไมล์ที่เราปั่นเพิ่มไปอีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแพงกว่า โอเคสแกน to unlock ใช่กดไปก่อน allow using app โอเคใส่เบอร์มี นี่คือไม่เป็นจริงนะ ไม่เป็นไรโค้ดเดี๋ยวก็รู้ one moment please ไม่มีกดมั่ว นี่ไงใส่การ์ด เขาไม่ได้ใส่การ์ดเจ้าโค้ดอ่ะหรือว่ายังไง ไหนสรุปก็คือ แกะไม่ออกอ่ะทำไง จักรยานออกมาแล้วเหรอ ยังไม่ออกทำยังไงอ่ะ ก็คือได้โค้ดมา นี่กำลังงง สแกน ให้กดแบบนี้Hey as you ride find and open dock เราเคยปั่นที่อังกฤษอ่ะมันจะต้องหลุดออกมาเองอ่ะเดี๋ยว My Error อ่ะ โอเคพอโหลดแอปมาก็จะได้ฟรี3 ครั้งนะคะภายในวันที่11ได้แล้วเหรอได้แล้วโอเค สแกน QR code ปุ๊บแล้วมันก็จะทำการรีจิสเตอร์แล้วก็ปลดให้เราเลย โอเคคันไหนก็ได้เนอะ คันไหนที่มันไม่มีกล่องดำ คันไหนที่มันไม่มีกล่องดำๆเดี๋ยว กล่อ นะ งดำเป็นe-bike สแกนโค้ดไฟล์โค้ดสแกนโอ้ต้องให้ใส่เครดิตการ์ดเหรอวะ ทำไมของแกต้องใส่วะของเราไม่เห็นต้องใส่เลยตอนนี้คือแอปมีปัญหาเพชรใส่บัตรเครดิตแล้วมันใส่ไม่เข้า มันบอกว่าบัตรเพชรหมดอายุเราก็เลยเอาจักรยานออกมาไม่ได้ตอนนี้กำลังชุลมุนกันอยู่ว่าจะทำยังไงดีพยายามโทรไว้ให้เพื่อนคนอื่นแล้วช่วยสแกน QR code ให้หน่อยเพื่อที่ให้เราจักรยานออกมาได้นะเพราะว่าแก้มออกมาได้แล้ว1 คันเฮ้ยวุ่นวายมากกับแอปลิฟต์กับ City Bike อันเนี้ยเป็นงี้ทุกทีเลยอะตรงไหนคือไม่เห็นออกเลยอ่ะ เปลี่ยนคันลองคันข้างแก้มป่ะนี่ตอนนี้เราลองกันอีกคันนึง นี่คันละคันใหม่ อันนี้คันใหม่ สรุปก็คือมันไม่ได้อะอดปั่นนะอดปั่นเลยอะเดี๋ยวเราไปอูเบอร์แทนทุกคนเรียกอูเบอร์ก่อนเพราะว่าเดิน15 นาทีเราดูอากาศวันนี้คือตายร้อนมากสรุปก็คือทั้งอดปั่น อดค่ะ อูเบอร์ก็แพงมากกลับมาที่เดิน เดินรับลมร้อนนะคะ 20 นาที 20 นาทีค่อยๆเดินไปนะคะไปกินพิซซ่าก็คือย่อยพอดีเมื่อกี้ แล้วก็เริ่มกินใหม่ ตอนนี้ก็เดินเล่นอยู่แถวๆโซโหถือว่าเดินเล่นไปด้วยแล้วกันเดือนนี้แบบคลายมันแบบที่นี่ดูแบบกิจกรรมเยอะอะดูดีมาก คือเมื่อวานอ่ะฟังผู้คนหนึ่งเขาบอกว่านิวยอร์กตอนเนี้ยเหมือนหนูไม่ได้หนูตัวเล็กนะหนูตัวใหญ่ที่แปลว่าแรดอ่ะ ฮะ แต่ว่ากูพร้อมจะออกแล้วพร้อมจะออกมากๆแล้วฉันพร้อมจะไปแล้วปล่อยฉันไปจากกองนี้ ปล่อยฉันไปจากกองการอยู่บ้านซะ จริงที่นี่คือแบบเมืองเริ่มกลับมาก็ใกล้100%แล้วนะเดือน7 เดือนกรกฎาเนี้ยแบบทุกอย่างน่าจะกลับมาเปิดอย่างเต็มที่อ่ะก็ดีใจแทนคนที่นี่จริงๆอ่ะเพราะว่าแบบวัคซีนมันค่อนข้างได้ผลเลยอ่ะ ถามว่ามีคนอย่างเราเพื่อนเราที่รู้จักบางคนอ่ะฉีดแล้วฉีดไฟเซอร์ด้วยก็เป็นนะก็ยังเป็นโควิดได้อยู่ไม่ใช่ไม่เป็น แต่ว่าก็คือไม่ตายแน่นอน ไม่ตายใช่ไม่ตายคือจะเป็นเหมือนเป็นไข้หวัดปกติอ่ะ ก็คือแบบไม่ได้อาการรุนแรงต้องเข้าโรงพยาบาลนอนพักอยู่บ้านก็หาย ใช่นอนพักอยู่บ้านก็ได้พักอยู่บ้านกินยา14 วันก็ออก แล้วก็ไปตรวจโควิดที่นี่คือตรวจได้ไม่ ตรวจ อั้น ฟรีเดินมาตรวจได้เลยตรวจที่ไหนก็ตรวจได้ ดีมากๆเลยอ่ะโอเคถึงแล้วก็เดินไม่ได้นานมากนะ ประมาณ15-20 นาที เดินได้สบาย แต่ว่าแค่ร้อนไปหน่อยเองแต่ถ้าสมมติว่าได้ปั่นจักรยานมันก็จะมาจอดหน้าร้านเลยก็เศร้านิดนึง เศร้า โอเคตอนนี้เราอยู่ร้านที่ชื่อว่าโจพิซซ่าสาขานี้พิเศษยังไงคะแก้ พิ ว เศษตรงที่ว่าเป็นสาขาที่ถ่ายสไปเดอร์แมนภาค 2 ของปี 2004 ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพในหนังให้ดูปรึง No, stop! Parker, you're late, man. Always late, huh? I'm sorry, Mr. Aziz. There was a... You're fired. Go. Please, I need this job. You're fired. But give me another chance.
แล้วก็สาขานี้นะ ก็คือจะเป็นแป้งบางกรอบแล้วก็ขนาดของพิซซ่าเนี่ยจะเป็นขนาดที่เป็นคนขนาดไซส์ปกติของคนอเมริกากินกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนแล้ววิธีกินของเขาเนี่ยเขาจะกินยังไง โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน ได้ ไปค่ะเราอยู่ที่สาขาถนนคาเมนสตรีทอ่านไม่ออก คาเมนสตรีทมั้ง คาเมนสตรีท คาเมนสตรีทค่ะโอเค บาย ทำไมหน้าร้านพิซซ่าต้องมีตู้ ATM ตลอดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพิซซ่าสมัยก่อนเนี่ยทุกอย่างจ่ายเป็นเงินสด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีเงินสดก็ตู้ ATM ไงคะ โอเค ตู้ ATM แบบเนี้ยเราต้องเสียค่ากดประมาณ2เหรียญนิดๆเป็นค่ากดของค่าฟรีก็คืออยากกินพิซซ่าราคา3เหรียญ5เหรียญแต่จ่ายค่าฟรี2เหรียญค่ะ แพงนะเนี่ย จ้าแต่คนกินนะยิ่งกลางคืนคือต่อแถวกันแบบยาวมากเพราะว่าเมาแหงกินพิซซ่า ถาดใหญ่มาก ใช่เหมือนในหนังเลยเหมือนในหนังก็มีในหนังใช่เหมือนในหนังเลยเป็นพิซซ่าร้านที่คนกลางกินเยอะมาก ถาดใหญ่จริงๆถือใหญ่มากจริงๆใหญ่มากอ๋อนี่เขาไม่ป้ายนี่แกะไว้เลย You saw in Spider-Man famous to pizza นะคะ New York the best of New York นี่เป็นราคาพิซซ่านะคะสไลด์ละ3.25ถูกกว่าร้านเมื่อกี้ชิ้นใหญ่นี่ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอก็เคยมากินนะคะร้านนี้ นี่ปีเตอร์ ปาร์เกอร์นี่เป็นฉากในหนังเลยจำได้ใส่หมวกสีแดง ขวดพวกเนี้ยบางทีอ่ะจริงๆอ่ะใช้มือหมุนได้เลย ไหน ไม่ต้องมีที่เปิดขวดเหรอ มือหมุนได้เลย อุ้ยดีจัง เฉพาะบางรุ่นนะบางรุ่นก็ยัง ก็ปิดกลับไม่ได้ ใช่ มันร้อนมาก มันร้ และ อน มัน มาก ก็ใหญ่มากค่ะ ใหญ่เท่าหน้าเพชรเลย หน้าเลย เมื่อกี้ถ่ายรูปก็คือคู่กับหน้าคืออย่างนี้ ใหญ่มากเลยหน้าใหญ่มาก หอมมาก ใช่ อันนี้เห็นเลยว่าแบบมันบางกรอบจริงๆอะถ้าเทียบกับร้านเมื่อกี้เนอะ ใช่ จะเป็นแบบแผ่นสไลด์ที่ใหญ่กว่า แล้วก็เปปเปอโรนี่ชิ้นใหญ่กว่า ชีสเยอะกว่า ไซส์เนี้ยคือไซส์ปกติที่คนนิวยอร์กกินพิซซ่าปกติคนนิวยอร์กจะเป็นไซส์ ใหญ่ นี้ค่ะ มาก แล้ววิธีกินของเขาก็คือเขาจะพับครึ่งให้เหมือนแซนด์วิชแล้วก็ถือกินได้เลย โอเค เดี๋ยวเราแบ่งกันชิ้นนี้ ใช่ เปปเปอโรนี่เหมือนเดิมนะคะชิ้นนี้ 3.25 ใช่ทำจน2.5 รับเงินสดเหมือนเดิมนะคะร้านพิซซ่า ระหว่างนี้เราก็รอแก้มเอาพิซซ่าไปแบ่งครึ่งให้นะคะ เพราะที่เนี่ยเพนรู้สึกว่าพิซซ่าเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนแบบกินง่ายมากเลยส่วนใหญ่ก็คือแต่ละร้านเป็นเหมือน grab and go ที่นั่งจะไม่ได้มีร้านก็จะเล็กๆนะคะ ชิ้นหนึ่งถือกินกันสบายๆเลย มาแล้วค่ะหั่นครึ่งมาให้เราเรียบร้อย พร้อมกับออริกาโน่ที่โรยมาด้วยบางกรอบจริงอันนี้เค็มกว่านิดหน่อยจะแป้งบางร้อนชีสอร่อยชอบปะ ดี ถ้าเทียบกับร้านเมื่อกี้ มันคนละฟิลอ่ะ มันดีทั้ง2ร้าน ไม่ แต่ว่ามัน ธรรมดา คนละฟิลคือแล้วแต่คนชอบถ้าชอบแป้งบางกรอบมาโจถ้าชอบหนานุ่มไปปรินซ์ ใช่ แต่ถ้าถามเพชรตอนเนี้ยเพชรชอบโจเอ้ยไม่ใช่เพชรชอบปรินซ์ มีแต่คนชอบปรินซ์เพราะว่ามันให้ฟิลเหมือนพิซซ่าเมืองไทย ความรู้สึกเพชรคืออันนี้เค็มไปนิดนึง อั นนั้นคือแบบกินสบายๆเลยแล้วมันกรอบมากเปปเปอโรนี่เพชรชอบแบบนั้น แต่อันนี้ก็อร่อย อาจจะเกี่ยวด้วยว่าโจเนี่ยมันเป็นคอมเมอร์เชียลแล้วเพราะมันมีหลายสาขามาก อาจจะคุมคุณภาพได้ไม่เท่ากับปรินซ์ที่มีแค่สาขาเดียว อ๋อแน่อยู่แล้วมันแมสแล้วไง ใช่ โจก็คือไม่ต้องมาสาขานี้ก็ได้มีหลายสาขา มีหลาย ทั่ว สาขา นิวยอร์กเลย แต่เรามาเพราะสไปเดอร์แมน ถูกต้องค่ะ เนี่ยมันความบางเนี่ยเห็นเลยว่าแบบมันจะบางกว่าร้านเมื่อกี้ที่หนาขึ้นมาเป็นชั้นเลย แต่ว่าแป้งอร่อยเหมือนกัน ถ้าใครไปดูคลิปพี่มินที่พี่มินกินพิซซ่าคือแป้งพิซซ่าของอเมริกาเขาจะใส่น้ำตาลด้วยมันก็เลยจะมีความหวาน อ้าวเหรอ ใช่แต่ถ้าของอิตาเลียนอะเขาจะไม่ใส่แล้วหน้าก็คือเครื่องจะใส่มากกว่า3อย่างของอเมริกาอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย เป็นไปได้เพราะว่าคนอเมริกาติดหวาน ใช่ รสชาติเขาจะออกทุกอย่างจะมีความหวานนิดนึง ใช่ แต่ ใช่ ทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะ แป้งมันก็เลยจะมีความหวานนิดนึงถ้าเทียบกับแบบอิตาเลียน อันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบอีกเหมือนกันตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะร้านโจพิซซ่าแต่ว่าเผ็ดทำหน้ากากตกพื้น ตอนนี้ก็เลยไม่มีหน้ากากแต่ว่าที่เนี่ยเขาแจกหน้ากากฟรีเดี๋ยวเราเดินไปตามหาหน้ากากกันก่อนเพราะว่าเรายังไม่ fully vaccinated เราก็แอบกลัวเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆตอนนี้นะวันที่เพชรอยู่เขาก็คือมาตรการพวกเรื่องหน้ากากเขาก็ลดหย่อนแล้วเนอะสำหรับคนที่ fully vaccinated แล้วถ้าเดินข้างนอก ไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่ต้องใส่ก็ได้ในกรณีเขาไม่แออัด ถ้าเข้าตึกเข้าสถานที่ที่เป็นสถานที่แบบแออัดหรือว่ารถไฟยังต้องใส่หน้ากากอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาหน้ากากก่อนในซับเวย์เขาน่าจะให้เพชรฟรี
แต่จริงๆตามร้านก็ให้ ตามร้าน ถ้ ก็ เซื้อ ให้ ของ ใช่ไหม ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเราถามเขาดีเดี๋ยวเราลองถามเขา ร้านนี้ไม่น่า ไม่น่าเนอะไปดีกว่า ถมนี้ ไปตรงนี้ยังเรียกว่าโซโหไหม ตรงนี้เรียกว่า West f o อ่า หรืออีกอย่างหนึ่งว่า Greenwich Greenwich เป็นแหล่งแจ๊สบาร์พวก stand up comedy อะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกบาร์กลางคืนแล้วก็กลางวันก็เป็นร้านอาหาร เรากำลังเดินไป โอ้กินไอติม ใช่ เพราะร้อนมาก ร้อน ไม่ไหว มาก แล้ว เราต้องหาของเย็นๆกินก่อน ก็เคยถ่ายไปแล้วรอบนึงแล้วก็นี่เป็นรอบที่ 3 ที่กินแล้วก็คือร้านมิวบาร์ ร้านมิวบาร์เนี่ยมีความแปลกตรงที่ว่ายิ่งกินยิ่งอร่อยขึ้นเรื่อยๆ จริง ครั้งแรกที่กินจะแบบอหย่างวะ ใช่ครั้งแรกเพชรไม่ชอบเลย แล้วพอเพชรกินครั้งที่ 2เฮ้ยอร่อยแล้วนี่ก็เป็นครั้งที่ 3ของเพชร แบบนั้น เข้าไปในซับซอยป่ะเพชรคุ้นๆก็เป็นร้านไอติมที่ดัง อร่อย ของที่ ค่ะ นี่ก็คือเป็นซีเรียลมิล ใช่เป็น นี่ ซอฟ นี่ ต์เสิร์ฟ ร้านนี้ก็ดัง ใช่ใช่ ผ่านพอดี เคยกินยัง เคยกิน ยังไม่เคยกินเลยแต่ดังแล้ว อยากกินไหม1 คนก่อนให้แก้มลอง ได้อันเดียว ก็เดี๋ยวเราช่วยกินมิวบ้างไง เอาว้าวมาแล้ว มันอร่อยยังไงร้านเนี้ยอ่ะไหน มันก็ตัวไอติมมันก็ดี แต่ถ้าถามส่วนตัวเพจชอบมิวบ้าง อ่ะไปมิวบ้าง โอเค นี่นะคะบิ๊กเกร้านนี้ก็ดัง มันจะเหมือนมีไอติมที่เป็นเหมือนดิฟโคนที่ดิฟลงไปในช็อกโกแลตร้านเนี้ย ได้สิ แต่ถ้าถามเพจก็เทใจให้มิวบ้าง อันก็ไปมิวบาร์ค่ะ ใกล้ถึงแล้วแหละพี่เหรอมิวบ้ามิวบาปิดนะคะวันนี้ close อุตส่าห์ดูว่าจะได้กินซีเรียลมิวแล้วอ่ะ เดินมาแล้วก็แบบ ปิดไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราไปกินนู่นเลยก็ได้ โอเคนี่ข้างหน้ามีทะเลอ่ะอ๋อฮัสสันริเวอร์ใช่ปะ ใช่แล้ว อ๋ออันนี้เราเดินมาจนเหมือนติดด้านที่เป็นแม่น้ำแล้วเนอะอ๋อแก้มบอกว่ามันอยู่ใกล้เชลซี ใช่ ก็ใกล้Little Island ใช่ ไปมาแล้วคนเยอะมาก คนแตกช่วงนี้แกยังไม่เคยไปนะเดี๋ยวแกรอให้มันซาก่อน อุ้ยเขาเก่งจังเลยอ่ะ นี่เขาอุ้ยขาวเกิน เขาปั่นจักรยานแล้วก็น้องหมาวิ่งไปด้วยมือเดียวสุด ใครขับจักรยาน2 มือปล่อย2 มือก็มีนะ นานๆทีให้กลัวได้เห็นแบบนั้นอ่ะ แต่ที่เนี่ยชอบที่คนแบบดูแบบชอบแอคทิวิตี้อ่ะ เราก็จะเจอคนวิ่ง คนเดิน คนปั่นจักรยาน ใช่ แบบ เหมือนดูแบบชุดออกกำลังกายดูเป็นชุดทั่วไปของเขาได้เลยที่ ใช่ เนี่ย ไม่ได้ชอบออกกำลังกายอย่างเดียว เปลือยก็เป็นได้ เปลือยก็ได้เนเก็ตก็ได้อะ ใช่ก็วันนั้นอ่ะอยู่เดินผ่านอยู่แล้วเจอผู้ชายคนดำแต่หุ่นดีมากหุ่นแบบในแบบเลยใส่กางเกงในบ็อกเซอร์ที่มันแนบๆเลยอ่ะตัวเดียว โอ้ แล้วก็สะพายเสื้ออันหนึ่งแล้วเดินอากาศร้อนแบบอย่างเงี้ยแหละ โห เขาก็แบบไม่ไหวแล้วร้ เขา อน ก็คงร้อนท เดิ นไม่ไหวแล้ว ใช่ที่นี่เป็นแบบนี้คือ แล้วแต่เธอเลยค่ะเธอสะดวกไหนก็ทำแบบนั้นได้เลย เขามีสวนน้ำด้วยอ่ะ ไม่ใช่สวนน้ำหรอกแต่ว่าก็เหมือนเป็นแบบ ให้เด็กมาเล่นน้ำได้เพราะช่วงนี้มันร้อนอ่ะ นี่ก็คือเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอยู่ในน้ำแต่นี่คือหันมาคืออยู่เป็นครอบครัวเลยอ่ะ อุ้ยนี่ก็คือเขาต้องอุ้มหมาเขาหนีเลยนะ ดูดิแม่ลูก no no ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างๆ Little Island แต่ว่าจะเสร็จปี 2023 ก็เป็นสวนชื่อ Hudson River Park ปีนี้ 2021 เนอะ ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่อีก 2 ปี มารีวิว ส่วนนี้ ใหม่ ใช่ เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่ ส่วนนี้ก็จะเสร็จนะคะ เป็นแบบนี้เลยกว้างพอสมควรเลย Little Island วันนี้นะคะ คนก็เยอะมากนะคะ ข้างหน้านี้คือ Chelsea Market นะคะ ก็ ชิมกันแล้ว ถ้าใครมานิวยอร์กเขาก็ชอบมาหาอะไรกินในนี้กันเนาะ ใช่ มันเป็นเหมือนรวมของกิน ใช่ รวมของช็อป เป็นเหมือนแหล่งฮิปสเตอร์นิดๆ อะไรอย่างเงี้ย มัน ก็ ก็ ดี เพชรชอบนะ เคยมาแล้วอยู่ ของกินก็คือข้างในเนี้ยของกินก็ค่อนข้างเยอะดี แล้วก็มันจะเชื่อมต่อกับสะพานด้านบนที่เรียกว่าไฮไลน์ก็สามารถเดินเล่นต่อไปได้เลย ใช่ เชื่อมได้เหรอ ใช่ เชลซีมัน ป คือก ไฮ ติ ไล คื น์ อลงมาแล้วก็ค่อยหาทางเข้าอีกทางนึง ไม่เนี่ยขึ้นต่อได้ อุ๊ย ไม่รู้ ได้ ร้านเนี้ยพิซซ่าหน้าอาร์ติโชกดังมากถึงขั้นตั้งชื่อร้านตามชื่อหน้าพิซซ่า เราอะสังเกตว่าจริงๆชื่อร้านที่เนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากเมืองไทยมากนะ ก็เป็นชกชื่อคนมาตั้งเนอะ ใช่ โจพิซซ่า จอนพิซซ่า อาร์ติโชกเหมือนแบบป้าพรลุงไพอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เจ๊แดง เพราะมันคือสิ่งที่แบบเหมือนอาหารตามสั่งคนที่เนี่ยคิดได้ไม่ออกพิซซ่า จริงเราเดินกันมาแบบก็ไกลเหมือนกันนะ น่าจะเกือบ3 หรือ 4 ไมล์ที่เดินมา แต่ว่าก็เดินได้อ่ะ เดินไป
ดูแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆดีก็แบบเพลินดีทุกคน ถ้ามีลมโบกกว่านี้จะดีมาก น่าจะได้หลายหมื่นก้าวอยู่วันนี้เดี๋ยว ค่อยดูสรุปตอนสุดท้ายตอนกลับบ้านนะว่าจะได้กี่ก้าววันนี้ถึงแล้วนี่เป็นรูปอาร์ติโชกพิซซ่าร้านก็อยู่ตรงข้างเชลซีมาร์เก็ตเลยนะคะอาร์ติโชกพิซซ่าเห็นชัดเจนเลย ตู้ปลาข้างหลังเหรอ ใช่ตู้ปลาเนี่ยคือจุดถ่ายรูปของการมาที่เชลซีมาร์เก็ตถ้ามาไฮไลท์ต้องถ่ายรูปกับตู้ปลานี้ โอเค เป็นแลนด์มาร์กนะคะ อยู่บนนี้ ใช่ อย่าลืมมาถ่ายกัน มีตู้ ATM เหมือนเดิมร้านพิซซ่าทุกร้าน วอดก้าซิซิเลียน อันนี้เนาะโอ้อันใหญ่จริงอาร์ติโชกนะคะ เป็นสปินัชครีมซอส เป็นครีมผักโขมที่ใส่กับดอกอาร์ติโชกแล้วก็ชีส ว้าว ความพิเศษของร้านเนี้ยคือแป้งจะอยู่ตรงกลางระหว่างคำว่าหนานุ่มกับบางกรอบ อ๋อ โอเค ก็เลย มั เป็น น จะ แบบ ไม่หนา ที่ส มันจะไม่บาง อืม แล้วหน้าที่ดังก็คืออาร์ติโชกนั่นเอง โอเค จัดเลยค่ะหน้านี้ Shelter me. Shelter you. วันนี้เรานั่งไม่ได้เพราะเราซื้อสไล ใช่ ด์เดียว สไลด์เดียว คือถ้าจะนั่งอ่ะ มันจะซื้อ3สไลด์ขั้นต่ำเขาเรียกว่าซัมโพพิซซ่าเทส3อัน อ๋อ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปนั่งข้างนอกกันอ๋อตรงนี้ก็กินได้ โอเค ชิ้นต้องแป้งเลยชิ้นใหญ่มากอ่ะ 6.5 นะคะ ชิ้นนี้ เราว่ามันกินได้4คนเลยแต่เว้ยเนี่ยใหญ่มา ใหญ่ ก มาก ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ให อะ ญ่มาก แล้วมันก็คือเหมือนแก้บอกว่ามันอยู่ระหว่างบางกรอบกับหนานุ่ม ใช่ ก็คือความหนาก็จะกลางๆหยิบให้ดู ร้อนนี่นะคะความหนา ดูความชีสเยิ้มนะคะ ถ้าเห็นในกล้องความชีส ชี เยิ้ ส ม เยอะมาก ก็คือเป็นอาร์ติโชกแล้วก็เหมือนมีเป็นผักโขมแล้วก็ชีส ฟิลมันจะไม่ได้เหมือนกินอาร์ติโชกเพราะอาร์ติโชกหลายๆร้านเนี่ยจะเป็นผักอาร์ติโชกก็ไปดองแต่ร้านเนี้ยมันจะมีความเหมือนกินผักขมอบชีสอ่ะมันเลยแบบผักขมอบชีสกับแป้งคือ ที่สุด ของเด็ก ที่สุ อ้ว ด น ใช่ที่เด็กอ้วนมาชิมกันเลยดีกว่า ชิม อ่า แป้งหนานุ่มกับบางกรอบอยู่ตรงกลางและดูชัมชีสเยิ้ม เป็นไงสุดทุกชั้นของแป้งน่าอร่อยมาก ๆบอกแล้วมันคือผักขมอบชีสแบบคือเมนูเด็กอ้วน นี่คือผักของพวกชีสอ่ะอร่อยมากชีสหอมที่สุดร้านนี้ ใช่ แป้งมันอยู่ระหว่างหนานุ่มกับบางกรอบคือมันทั้งกรอบแล้วก็หนาระดับหนึงอ่ะแต่มันก็นุ่มอร่อยชอบร้านไหนสุดวันนี้3ร้านหรือ มั ร้าน น ไหน ไม่ อ เห ร่อยมือนร้านมันไม่เหมือนกันนะมันแล้วแต่อารมณ์จริงๆว่าอยากกินแนวไหน จริงอันนี้อร่อยแต่ชอบอันนี้กับฟรินช์แต่โจเค็มไปหน่อยสำหรับเกสแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราวันนี้เราอยากกินหน้าไหนมากกว่าเราก็จะไปร้านนั้นที่มันอร่อยเนาะเสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าเรามายืนกินตรงข้างๆที่เขาสั่งไม่ได้มีที่นั่งให้นะคะตอนนี้ได้ค่ะก็พิซซ่าวันนี้กินไปก็มีฟรินช์จีนที่โบเวอรี่นะคะแล้วก็โจพิซซ่าที่ไหนวะพาไมสตรีท แล้วก็อาร์ติโชกอยู่ที่ ข้างเชียงรายอยู่ตรงไฮไลท์ก็แต่ละร้านมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกัน ชอบแบบไหนก็กินอันนั้นแต่มาแล้วก็ชิมไปเถอะพิซซ่าที่นี่ราคาไม่แพงเลยแล้วชิ้นนึงมันแบ่งได้หลายคนถ้าแบบไซส์เอเชียนอย่างเราไซส์คนไทยอ่ะคือชิ้นนึงมันแบบอิ่มมากอยู่แล้วอ่ะไม่แพงเลยก็เป็นมื้ออาหารแบบมื้อง่ายๆแบบแต่งโตได้นะคะ กันไทยใช่กันไทยหวานไหมสักนิด อาจจะต้องไปกินของหวานต่อกินข้าวไม่กินหวานไม่ได้คลิปนี้ตอนแรกว่าจะจบที่พิซซ่านะแต่ว่าน่าจะได้ไปต่ออ่ะโอเคไปค่ะ เลือกเป็นชิ้นนี้นะวันนี้รอบก่อนกินอันนี้ไปแล้วแล้วก็อันนี้เดี๋ยววันนี้จะกินอันนี้กันแต่วันนี้คือคนเยอะมาก มากไม่ได้นั่งข้างในแหละเดี๋ยวต้องกลับไปนั่งที่หนึ่งค่ะที่นั่งข้างนอกกันนะ ใช่ คะ ใช่ก็อร่อยแน่นอนไม่ต้องสืบร้านนี้นะคะฮาร์ฟก็เป็นมาแล้วรอบที่2เหนื่อยร้อน ก็เดี๋ยว
ยวคลิปนี้ไปกันก่อนเดี๋ยวเราไปกินเค้กกันบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ยังอยู่กับแก้มอีกหลายคลิป บ๊ายบายค่ะความพีคก็คือมันมีรถบัสขึ้นมาถึงอะแต่ทำไมกูก็บอกให้เราเดินเนาะปีกขึ้นเขาปะเห็นปีกขึ้นเขามากตรงนี้เรามาทำอะไรกันนะคะเวลาเที่ยงค่ะคือห้องที่เขาทรายทำประกาศอิสรภาพกันเพราะเหตุผลเวลาทำให้ที่เนี่ยดังเรื่องการแพทย์ ขอแล้วถ้าโยนแล้วลงคำขอนั้นจะเป็นจริง